วัสดีค่ะ Maximum Sound ขอเสนอ Product ใหม่เป็น Power Amp รุ่น New MX 5000 ค่ะ เราได้เปลี่ยนรูปโฉมใหม่เพื่อให้ความทันสมัยมากขึ้นและพร้อมสะดวกสบายในการใช้งานค่ะแต่เราก็ยังคงน้ำเสียงอันเป็นเอกลักษณ์ของ Maximum Sound ไว้นะคะพร้อมด้วยกำลังขับที่แรงเหมือนเดิมค่ะข้อดีของ New MX 5000 ก็คือมีฟังก์ชันที่เพิ่มมากขึ้นและก็สามารถป้องกันสายลำโพงช็อตไม่พังดังเหมือนเดิมค่ะเรามาดูนะคะว่า New MX 5000 มีหน้าตาแบบไหนค่ะนี่คือหน้าตาของ New MX 5000 นะคะแท่นมีขนาด 2U ลึก 19 นิ้วน้ำหนักประมาณ 15 กิโลกรัมนะคะนี่คือหน้าตาของ New MX 5000 สวยงามลงตัวนะคะในส่วนของฟังก์ชันนะคะเริ่มต้นด้วยโหมดที่ 1 Operation Switch ค่ะคือโหมดการใช้งานที่สามารถให้ท่านเลือกการใช้งานในโหมด Stereo Parallel และโหมด Bridgeเพื่อให้กำลังขับมากขึ้นเป็น 2 เท่าค่ะถัดมาคือโหมด Sensitivity โหมดนี้ท่านสามารถปรับแรงดัน Input ได้ถ้ามีปัญหาเรื่องสัญญาณ Input มาเบาหรือแรงเกินไปค่ะโดยมีเลนส์ให้เลือก3เลนส์ด้วยกันคือ 0.77 โวลต์ 1 โวลต์ และ 1.44 โวลต์ค่ะสุดท้ายคือโหมด Switch Sub Filter โหมดนี้ท่านสามารถเลือกเป็นเสียง Subwoofer ได้ในกรณีที่ท่านเล่นเสียงเบสโดยสามารถเลือกความถี่ที่ Switch Frequency มีด้วยกัน3เลนส์ให้เลือกคือ 70 Hz 90 Hz และ 120 Hz ค่ะ Maximum Sound หวังว่าฟังก์ชันทั้งหมดนี้จะถูกใจท่านนะคะเราเสนอราคาอยู่ที่ 16,900 บาทค่ะจัดส่งสินค้าฟรีทั่วประเทศพร้อมการรับประกันสินค้า3 ปีเต็มค่ะหรือท่านจะเลือกผ่อนผ่านบัตรเครดิต 0% 10 เดือนก็ได้นะคะเรายินดีรับบัตรเครดิตทุกธนาคารค่ะสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ 089-193-9035 Maximum Sound ขอบคุณค่ะค่ะเดี๋ยวเราจะทำการทดสอบ New MX 5000 นะคะว่ามีระบบ Protect ยังไงบ้างนะคะมาดูกันเลยค่ะนี่นะคะคือหน้าตาของ New MX 5000 นะคะเดี๋ยวเราจะเปิดเพลงนะคะแล้วก็ทำการไฟแลบเลยนะคะอันนี้ก็คือช็อตสายลำโพงของ New MX 5000 นะคะดูนะคะว่าระบบ Protect นะคะจะป้องกันนะคะไม่ให้เครื่องพังนะคะพอเราเอาสายลำโพงออกระบบก็จะทำงานปกติเดี๋ยวลองดูนะคะโอ้โหไฟแลบเลยนะคะเครื่อง Protect อยู่เห็นไหมคะว่า New MX 5000 นะคะมีระบบ Protect ที่สมบูรณ์แบบนะคะป้องกันเครื่องอันเป็นที่รักของคุณนะคะ You see, brother, I'm in love, set you free.